วันสงกรานต์นะคะที่ได้มาจากสำเพ็งในราคาย่อมเยานะคะเอาจริงคือไปแล้วของมันเยอะมากเลยอัปเดตเยอะมากซองกันน้ำแว่นต่างๆแล้วก็มีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยกันน้ำน่ารักแถมราคาไม่แพงด้วยชิ้นแรกนะคะก็คือกระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋ากันน้ำราคา50 บาทปลีกด้วยนะเหมือนมาขายของยังไม่รู้เลยแต่ว่ามันน่ารักมากมีหลายสีสีชมพูสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเบานะคะใส่ของได้เยอะดีนี่แล้วก็หมวกค่ะหมวกมีหลายสีมากอันนี้เท่าไหร่นะให้เลนหรือ100ประมาณนั้นน่ะเนาะไม่แพงมากก็สามารถใส่แบบเก๋ๆได้นี่แล้วก็แว่นอันนี้ก็ถูกประมาณ50 บาทหรือ20อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยไม่เกิน100 บาทสักอย่างหนึ่งเลยนะคะอันเนี้ยหมวกมันมีหลายสีนะคือมีให้เยอะมากแล้วก็มีแบบเป็นโฮโลแกรมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีติดโบน่ารักมีความเก๋นี่กระเป๋ากันน้ำอีกอันนึงที่เราชอบมากโอ้ยถ้าจะลุงลังขนาดนี้เป็นกระเป๋าใส่แบบมือถืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครเกลียดพกกระเป๋าใบใหญ่ๆก็สามารถใช้อันนี้นะคะใส่มือถือได้เก๋ๆใส่เงินได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีมีหลายรูปเนาะเนี้ยเราเห็นมีแบบมินเนี่ยนมีเป็นแบบหน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยน่ารักก็มีเยอะต่อหุยยังไม่ได้เติมน้ำเลยเติมค่ะเนี่ยแหละซื้อตอนนี้เลยเมื่อไหร่มันจะเต็มวะเนี่ยเปลืองน้ำมากอันนี้ได้ในราคาส่งนะคะ35 บาทแต่จริงๆซื้อแค่ไม่กี่ชิ้นก็ได้แล้ว3 ชิ้น6 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นอะดูคลิปเราแล้วเขาบอกว่าเขาจะลดให้เป็นราคาส่งนะคะร้านเอ๋ค่ะซื้ออะไรคะวันนี้ซื้ออะไรชิดแล้วso fancy น่ารักได้หรือเราแค่ไปตักน้ำจากในสระได้ปะได้สักนึงจริงทำเมื่อกี้ก็น่าจะเสร็จนั่นน่ะสิเฮ้ยแต่ว่าเราไปเจออันหนึ่งที่ร้านหนึ่งนะคะเป็นปืนฉีดน้ำรูปนั่นแหละตามภาพเลย คือพีคมากก็อยากจะซื้อนะแต่ก็กลัวว่าถ้าถือออกไปแล้วคนจะเข้าใจเราไม่ดีนะคะก็ไม่เล่นดีกว่าถ้าเกิดใครกล้าพอก็ลองไปซื้อมาเล่นได้นะคะแต่นี้น่ารักมีหลายสีกับอีกอันนึงนี่ดอกไม้อันนี้คือจะมีขายเยอะมากเป็นดอกไม้ที่เอาไว้แบบคล้องคออะไรอย่างเงี้ยอันละ20 บาทนี่มีหลายสีด้วยนะฟ้าเห็นแบบมีสีลุ้งมีสีแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชอบสีนี้มันเข้ากับเสื้อเรามีความแบบว่าชอบไปเข้าแค่บอกเดินเข้ามาใกล้เฮ้ยไม่อีกอย่างนึงต้องย่อด้วยเหรอต้องย่อนี่คือถ้าเกิดอันเนี้ยมันกันน้ำไม่ได้จริงอ่ะเราก็ควรจะใส่อันนี้เว้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี้ยถ้าเกิดมีคนล้วงมือมาปะแป้งหรือน้ำสาดเข้ามายังไงก็โดนหน้าเราอ่ะความรู้สึกคือแบบไม่โอเคฉะนั้นเราก็ต้องเอาแว่นตาดำน้ำไปนะคะอันเนี้ยคอนแทคเลนส์ไม่หลุดแน่นอนมีความเก๋เวอร์จะใส่ได้ไหมอ่ะกลัวมันติดกิฟต์แล้วมันจะแปลกไหมถ้าเราไปเล่นสงกรานต์แบบนี้ไม่แปลกหรอกก็เท่ดีรู้สึกเจ็บตาไงเฮ้ยแต่ถ้าเกิดมีน้ำสาดเข้ามาก็อาจจะแบบโอเคอะไรเงี้ยแต่ใส่อย่างนี้แล้วดูไม่สวยเลยก็สวยอยู่ถ่ายรูปแล้วน่ารักชิ้นสุดท้ายของวันนี้อันนี้ผืนละ95 บาทผืนใหญ่แต่ว่าผืนเล็กก็มีราคาแบบ60 กว่าบาท80 กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่เราชอบมากตรงที่เป็นผ้าขาวม้าไทยแล้วก็เป็นสีน่ารักมากคือทุกคนสามารถเอามาแบบพาดไว้อย่างนี้ไปเดินเล่นเผื่อแบบเช็ดหน้าเช็ดตาหรือว่าทำไมล่ะผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาไม่ได้หรอมันไม่แห้งมันไม่เปียกหรอฮะไว้เป็นผ้าถุงแบบเกาะอกอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างงี้หรือเอามาโพกหัวสมมติว่าแดดร้อนจังเลยแล้วก็มาแบบพันหัวอย่างงี้เหมือนนี่เลยคุณป้าอะไรนะแบรดดี้น่าเริ่มเมือกแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวละกิฟต์นะคะน่าจะมีคนถามเยอะจริงๆใน Instagram อ่ะฟ้าเห็นมีคนขายอยู่นะแต่ว่าอันนี้เราไปเจอมาจากสำเพ็งนะคะซองละ10 บาทถ้าซื้อเป็นแผงเหมาก็จะคุ้มหน่อย45 บาทได้แหละซองโอ้ยร้อนว่ะถ้าเกิดเล่นสงกรานต์จริงก็ร้อนอย่างงี้ป้านี่ยังไม่ถึงเมษาเลยนะร้อนมากพวงมาลัยเหรอเนาะเอามาพาดหัวก็น่ารักแต่มันมีขายนะดอกไม้ที่เป็นแบบเอาไว้ใส่หัวโดยเฉพาะเฮ้ยน่ารักน่ารักเอากิฟต์เน็บเอาถ้าสมมติว่าแบบอะแดปอะเนาะน่ารักพร้อมค่ะพูดได้เลยเอาเหรอ โอเคครบแล้วนะคะสำหรับไอเทมต้อนรับสงกรานต์จากสำเพ็งนะคะก็หวังเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการเลือกซื้อแล้วก็ไปหาไอเทมเด็ดๆมาแต่งตัวต้อนรับสงกรานต์กันยังไงก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะว่าสิแล้วก็โบกมือค่ะโบกมือแบบนั้นต่อไป